แม่แค่กระดูกร้าวไม่ได้เป็นอัมพาตซะหน่อยซื้อรถเข็นให้แม่นั่งเลยมั้ยผมรู้นะครับว่าแม่แข็งแรงแต่แม่อย่าลืมสิครับว่าแม่ก็อายุเยอะขึ้นแล้วนะครับจะทำอะไรแม่ก็ต้องระวังสิครับนี่เมื่อคืนตอนที่เด็กที่บ้านโทรไปบอกว่าแม่ล้มในห้องน้ำผมนี่แทบจะห่อขึ้นมาเลยนะครับขอบใจมากเลยจ้าลูกเนียงลูกเนียง แม่เลิกเรียกชื่อเล่นผมได้แล้วครับทำไมอ่ะน่ารักดีอ่ะแม่ชอบลูกเนียงน่ารักตรงไหนครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมพ่อถึงตั้งชื่อผมว่าลูกเนียงผมโดนร้องแต่ยังไม่เข้าอนุบาลแล้วแม่รู้ไหมครับทุกวันนี้ผมกลายเป็นคนไม่มีชื่อเล่นเพราะผมบังคับให้ทุกคนเรียกผมว่าชินภัทรที่ตอนนั้นพ่อก็ตั้งชื่อเล่นลูกว่าลูกเนียงก็เพราะตอนเด็กๆอ่ะลูกอ่ะตัวดำเหมือนลูกเนียงผมก็ดำเหมือนสามีคุณแม่นั่นแหละครับอุ๊ยปากดีถ้าลูกมีลูกหลานแม่จะออกมาดำเหมือนลูกเนียงอย่างนี้ไหมเนี่ยแม่อยากจะอุ้มหลานใจจะขาดแล้วว่าลูกเนียงแม่ก็รอผมแต่งงานกันแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้มีผู้หญิงคนไหนเข้าตาลูกบ้างไหมไม่มีครับลูกแก้วหิมะของฉันค่ะ